วันนี้ลูกทานข้าวหรือยังคะมินยิ้มบางๆให้กับข้อความแชทจากแม่ที่ส่งมาตอน4 ทุ่มครึ่งขณะที่เธอกำลังนั่งกินมาม่าถ้วยที่3ของสัปดาห์นี้บนโต๊ะทำงานในห้องคอนโดชั้น15ทานแล้วค่ะเธอพิมพ์ตอบสั้นๆพลางเหลือบมองถุงขนมและกล่องอาหารเดลิเวอรี่ที่กองอยู่ในถังขยะเสียงรถไฟฟ้าขบวนสุดท้ายดังแว่วมาจากด้านนอกมินลุกขึ้นเดินไปที่ระเบียงสายตาทอดมองเลยผ่านป้ายไฟนีออนขนาดยักษ์ย้ายที่กระพริบเป็นจังหวะไปยังถนนเบื้องล่างที่ยังคงคลาคล่ำไปด้วยผู้คนแม้จะเป็นเวลาดึก6 เดือนแล้วที่เธอย้ายจากเชียงใหม่มาทำงานที่บริษัทโฆษณาชื่อดังแห่งนี้ทุกอย่างควรจะลงตัวเงินเดือนดีตำแหน่งดีคอนโดใจกลางเมืองแต่ทำไมเธอถึงยังรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแค่จุดเล็กๆท่ามกลางแสงไฟระยิบระยับของกรุงเทพมินหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลื่อนดูอินสตาแกรมภาพอาหารมื้อค่ำสวยๆและรอยยิ้มของเพื่อนๆในร้านอาหารรู้ผ่านไปเรื่อยๆเธอกดไลค์รูปพวกนั้นอย่างเหม่อลอยก่อนจะเปิดแอปสั่งอาหารขึ้นมาอีกครั้งสั่งอาหารคนเดียวอีกแล้วเหรอเสียงในหัวถามตัวเองขณะที่นิ้วเลื่อนดูเมนูซ้ำไปซ้ำมาเธอถอนหายใจยาวปิดแอปแล้วเดินไปที่ตู้เย็นหยิบโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่ออกมามันเป็นรสโปรดของเธอตั้งแต่เด็กและเป็นของอย่างเดียวที่แม่ยังคงซื้อใส่ตู้เย็นไว้ให้เธอเสมอแม้ว่าเธอจะย้ายออกจากบ้านมาหลายปีแล้วก็ตามแสงไฟจากจอคอมพิวเตอร์ที่เปิดค้างไว้สาดส่องไปทั่วห้องบนหน้าจอคือไฟล์งานที่ต้องส่งพรุ่งนี้มินนั่งลงที่โซฟาเปิดซีรีส์เกาหลีเรื่องใหม่ที่กำลังฮิตแต่สายตากลับจับจ้องไปที่แชทกลุ่มของที่ทำงานที่เงียบสนิทเธอพิมพ์ใครว่างไปดูหนังกันไหมแล้วลบทิ้งพิมพ์มีร้านเปิดใหม่น่าสนใจไปลองกันไหมแล้วก็ลบอีกสุดท้ายเธอพิมพ์แค่กุ๊ดไนท์พระจันทร์เสี้ยวส่งเข้ากลุ่มแล้วปิดแอปไปนาฬิกาบนผนังบอกเวลาเที่ยงคืนตรงเสียงเพลงจากซีรีส์ดังแผ่วในห้องที่มีเพียงมินคนเดียวขอโทษนะครับปลั๊กไฟมินหันไปตามเสียงทักเจ้าของเสียงคือหญิงสาวผมยาวในชุดเดรสสีครีมที่กำลังชี้ไปที่ปลั๊กพ่วงใต้โต๊ะทำงานของเธอเชิญค่ะมินขยับเก้าอี้เล็กน้อยให้อีกฝ่ายเสียบปลั๊กแล็ปท็อปร้านกาแฟเล็กๆในซอยทองหล่อแห่งนี้เป็นที่โปรดของมินไม่ใช่เพราะกาแฟรสชาติดีแต่เป็นเพราะมุมทำงานที่มีปลั๊กไฟครับครันและแอร์เย็นฉ่ำที่ช่วยประหยัดค่าไฟที่คอนโดได้เป็นกอบเป็นกำฉันว่าเราน่าจะเคยเจอกันที่นี่บ่อยๆหญิงสาวคนนั้นเอ่ยขึ้นอีกครั้งขณะรอเครื่องบูตแล็ปท็อปเห็นนั่งทำงานโต๊ะนี้ประจำใช่ค่ะฉันชอบมาทำงานที่นี่มินตอบพลางเหลือบมองหน้าจอของอีกฝ่ายเห็นไฟล์เอกสารที่เต็มไปด้วยตัวหนังสือและรอยแก้สีแดงเป็นบรรณาธิการเหรอคะใช่ค่ะทำนิตยสารออนไลน์เธอยิ้มแต่วันนี้กำลังแก้ต้นฉบับนิยายให้เพื่อนสนใจอ่านนิยายไหมคะก็อ่านบ้างแต่ส่วนใหญ่จะอ่านแฟนฟิกในทวิตเตอร์มากกว่ามินตอบตามตรงงั้นต้องลองอ่านเรื่องนี้หญิงสาวคนนั้นหัวเราะเบาๆเป็นแฟนฟิกที่เพิ่งรวมเล่มนะคะจริงเหรอคะมินเลิกคิ้วสนใจขึ้นมาทันทีแฟนฟิกคู่ไหนอะคะ Bright Twin ค่ะไม่จริงมินอุทานเสียงดังจนลูกค้าโต๊ะข้างๆหันมามองขอโทษค่ะเธอก้มหน้างุดแก้มแดงเรือน่ารักดีหญิงสาวคนนั้นหัวเราะฉันชื่อโยนะคะมินค่ะงะมินสนใจเป็นเบต้ารีดเดอร์ให้ฉันไหมคะพอดีต้องการคนอ่านในมุมแฟนฟิกด้วยมินกำลังจะตอบแต่จู่ๆโต๊ะก็สั่นเบาๆพร้อมกับเสียงดนตรีแจ๊สที่ดังขึ้นทำให้แก้วกาแฟของทั้งคู่ที่วางอยู่ริมโต๊ะเซไปชนกันกาแฟหกเลอะกระดาษงานของโยและแล็ปท็อปของมินตายแล้วทั้งคู่อุทานพร้อมกัน
ขอโทษนะคะเดี๋ยวฉันจ่ายค่ากาแฟให้ใหม่มินรีบคว้ากระดาษทิชชู่มาซับไม่เป็นไรค่ะแต่โยชะงักมองกระดาษที่เปื้อนกาแฟถือว่าเป็นการบังคับให้เราต้องพิมพ์งานใหม่ทั้งหมดแล้วกันงานเก่าฉันก็ไม่ค่อยพอใจอยู่ดีแล้วแล็ปท็อปฉันมินมองเครื่องที่ดับวูบไปด้วยความหวาดหวาดเดี๋ยวฉันช่วยดูให้นะคะพอดีเพื่อนฉันเป็นช่างคอมโยรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแต่งานพรุ่งนี้มินพึมพำน้ำตาคลอใช้แล็ปท็อปฉันก่อนไหมคะโยยื่นข้อเสนอแต่ต้องแลกกับการเป็นเบต้ารีดเดอร์ให้ฉันนะมินหัวเราะทั้งน้ำตาตกลงค่ะเสียงดนตรีแจ๊สยังคงบรรเลงต่อไปขณะที่ทั้งคู่ย้ายไปนั่งโต๊ะใหม่พร้อมกาแฟแก้วที่2และเริ่มต้นบทสนทนาที่ยาวนานกว่าที่คิดเอาจริงๆนะฉันว่าตัวละครบทนี้มันดราม่าเกินไปมินวางแล็ปท็อปที่เพิ่งซ่อมเสร็จลงหลังจากใช้เวลา3 วันอ่านต้นฉบับที่โยส่งมาให้แต่ชีวิตจริงบางทีก็ดราม่ากว่านี้อีกนะโยตอบพลางจิบชาเขียวเย็นพูดเหมือนเคยเจอมาเองงั้นแหละโยเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มบางๆก็เคยนะมินรู้สึกได้ถึงน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปเธอเงยหน้าขึ้นมองโยแฟนเก่าฉันเป็นนักเขียนเหมือนกันโยเริ่มเล่าเราเจอกันในงานหนังสือตอนนั้นฉันเพิ่งเริ่มทำงานบรรณาธิการได้ไม่นานเขาเป็นนักเขียนที่ฉันชื่นชมมาตลอดพอได้ร่วมงานกันแล้วมินถามเบาๆก็คงเหมือนนิยายที่เธออ่านนั่นแหละแต่ตอนจบมันไม่สวยเท่าโยหัวเราะแห้งๆเขาไม่ชอบที่ฉันวิจารณ์งานเขาบอกว่าฉันไม่เข้าใจศิลปะสุดท้ายก็เลิกกันโยพยักหน้าแถมยังเอาเรื่องของเราไปแต่งเป็นนิยายแต่เปลี่ยนให้ฉันเป็นตัวร้ายว้าวนั่นแย่มากมินไม่รู้จะพูดอะไรดีแต่ก็ดีนะโยยิ้มถ้าไม่เจออย่างนั้นป่านนี้ฉันคงไม่มาทำนิตยสารของตัวเองมินมองโยอย่างทึ่งเธอไม่เคยคิดว่าคนที่ดูเข้มแข็งและมั่นใจแบบโยจะเคยผ่านเรื่องแบบนี้มาแล้วมินล่ะโยถามเคยมีแฟนหรือยังมินสายหน้าไม่เคยคือมีคนจีบนะแต่ฉันกลัวมินหลบตาลงกลัวว่าถ้าเปิดใจให้ใครแล้วจะผิดหวังเลยปฏิเสธไปหมดแม่ก็บ่นประจำว่าจะโสดไปถึงไหนอย่างน้อยแม่ก็ยังห่วงโยว่าแม่ฉันเลิกยุ่งกับฉันตั้งแต่รู้ว่าฉันโยชะงักไปมินเงยหน้ามองอีกฝ่ายอย่างงุนงงแต่ก่อนที่เธอจะถามต่อเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ของโยก็ดังขึ้นตายแล้วโยร้องลืมไปว่ามีประชุมบ่ายโมงเอางั้นรีบไปเถอะมินรีบเก็บของเดี๋ยวฉันส่งความเห็นที่เหลือไปทางไลน์นะขอบคุณนะโยยิ้มแล้วเย็นนี้ว่างไหมอยากชวนไปดูหนังที่เพิ่งเข้าใหม่หนังเรื่องอะไรอ่ะรักวุ่นของสาวออฟฟิศโยตอบพลางยักคิ้วน่าจะชอบเห็นว่าเขียนบทดีไม่ดราม่าเกินไปมินหัวเราะได้สิขณะที่ทั้งคู่เดินออกจากร้านมินรู้สึกว่าหัวใจเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อยเธอไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะกาแฟที่เพิ่งดื่มไปหรือเพราะรอยยิ้มของโยกันแน่ไม่น่าเชื่อว่าจะตกหนักขนาดนี้โยพูดพลางบิดผมที่เปียกชื้นเธอวิ่งฝ่าฝนมาจากสถานีรถไฟฟ้าเพราะร่มที่พกมาหักกลางทางเดี๋ยวฉันหาเสื้อผ้าให้เปลี่ยนนะมินรีบเดินไปที่ตู้เสื้อผ้าพยายามไม่มองโยที่กำลังกอดตัวเองสั่นอักเสื้อยืดกับกางเกงวอร์มใส่สบายขอบคุณโยรับไปห้องน้ำตรงนั้นมินชี้ไปที่ประตูห้องน้ำก่อนจะรีบหันไปจัดการกับถุงอาหารเดลิเวอรี่ที่โยถือมาด้วย
เสียงฝนด้านนอกยังคงกระหน่ำไม่หยุดมินจัดจานอาหารพลางนึกถึงข้อความที่โยส่งมาเมื่อชั่วโมงก่อนฉันอยู่แถวทองหล่อเดี๋ยวแวะไปหานะหิวข้าวทั้งที่ปกติโยอยู่แถวพระราม9ไม่น่าจะผ่านมาแถวนี้มินสายหน้าเบาๆพยายามไม่คิดมากมินเสียงโยดังมาจากหลังห้องน้ำขอผ้าเช็ดตัวหน่อยได้ไหมอ๋อขอโทษมินรีบคว้าผ้าเช็ดตัวไปให้จะดูหนังหรือเปล่าเห็นว่าอยากดู Along with the Stars ไม่ใช่เหรอดูสิโยเดินออกมาในชุดของมินที่ดูจะหลวมไปนิดแต่ขอกินข้าวก่อนได้ไหมหิวจะแย่แล้วทั้งคู่นั่งกินข้าวบนโซฟาโยสั่งส้มตำปูปลาร้ามาบอกว่าอยากกินรสจัดมินแอบยิ้มเมื่อเห็นว่าโยสั่งไก่ทอดมาด้วยจำได้ว่าเคยบอกว่าชอบกินคู่กันน้ำมะนาวโยพึมพำขณะที่เคี้ยวส้มตำคำโตเดี๋ยวมินลุกพรวดเปิดตู้เย็นหยิบมะนาวที่แม่ส่งมาจากเชียงใหม่ออกมาเอานี่ไหมคุณแม่ส่งมาเหรอโยถามพลางบีบมะนาวใส่ส้มตำแม่ชอบส่งของมาให้ประจำกลัวฉันอดตายดีจังโยว่าเบาๆมินนึกถึงสิ่งที่โยเคยพูดถึงแม่ของเธออยากถามต่อแต่ก็ไม่กล้าเปิดหนังเลยไหมโยถามหลังกินเสร็จมินพยักหน้าเปิดเน็ตฟลิกบนทีวีแล้วนั่งลงข้างๆโยเสียงฝนยังคงตกหนักด้านนอกผ่านไปครึ่งชั่วโมงมินรู้สึกว่าโยขยับเข้ามาใกล้ขึ้นหนาวโยพึมพำมินลุกขึ้นไปหยิบผ้าห่มบางๆมาให้โยรับไปคลุมแต่แทนที่จะห่มคนเดียวเธอกลับแบ่งมาคลุมให้มินด้วยจะได้อุ่นทั้งคู่โยว่ามินรู้สึกถึงไออุ่นจากร่างของโยที่อยู่ข้างๆกลิ่นแชมพูของเธอที่ติดมากับผมที่ยังชื้นๆและเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นแรงขึ้นบนจอทีวีตัวละครกำลังพูดถึงความตายการพลัดพรากและการได้พบกันใหม่มินแอบมองโยที่กำลังจดจ่อกับหนังเธอสังเกตเห็นโยมีน้ำตาไหลอาบแก้มโยมินเรียกเบาๆหืมโยหันมาใบหน้าอยู่ใกล้กันจนมินรู้สึกถึงลมหายใจวันนี้จริงๆแล้วมาทำไมโยเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มบางๆฉันทะเลาะกับแม่วันนี้แม่โทรมาบอกว่าเจอผู้ชายดีๆจะแนะนำให้มินพยักหน้ารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างจุกอยู่ที่คอแต่ฉันปฏิเสธโยกระซิบบอกแม่ไปว่ามีคนที่ชอบอยู่แล้วมินหันไปมองโยอีกครั้งคราวนี้สบตากันนานกว่าเดิมเสียงฝนด้านนอกเหมือนจะเบาลงแต่เสียงหัวใจของเธอกลับดังขึ้นเรื่อยๆพี่คะขอเพิ่มช็อตเอสเพรสโซ่หน่อยมินยืนรออยู่ที่เคาน์เตอร์ร้านกาแฟใกล้ออฟฟิศไม่ใช่ร้านประจำที่เคยนั่งกับโยเธอเลือกที่จะเดินไกลขึ้นอีก2 ป้ายเพื่อหลีกเลี่ยงโอกาสที่จะเจอใครบางคนไลน์แจ้งเตือนดังขึ้นมินเหลือบมองโทรศัพท์วันนี้ไปกินข้าวกันไหมโยมินกดปิดการแจ้งเตือนเหมือนที่ทำมาตลอด3 วันที่ผ่านมาคุณมินคะเอสเพรสโซ่ของคุณบาริสเตอร์วางแก้วกาแฟตรงหน้าขอบคุณค่ะมินรับมาแต่ก่อนที่จะเดินออกจากร้านเธอชะงักพี่คะขอเพิ่มอเมริกาโน่เย็นอีกแก้วค่ะเอากาแฟมินวางแก้วอเมริกาโน่บนโต๊ะเพื่อนร่วมงานขอบใจแพรรับไปแต่วันนี้ฉันไม่ได้ฝากซื้อนะฉันเลี้ยงเองมินนั่งลงที่โต๊ะตัวเองเปิดคอมพิวเตอร์มีอะไรหรือเปล่าแพรรีตามอง3 วันแล้วนะที่เธอชวนฉันไปกินข้าวเที่ยงทั้งที่ปกติชอบหายไปกินคนเดียวไม่มีอะไรแค่มินเงียบไปนิ้วเคาะคีย์บอร์ดเบาๆแค่อยากกินข้าวกับเพื่อนแพรลุกมานั่งที่โต๊ะมินเธอหลีกเลี่ยงใครอยู่หรือเปล่ามินชะงัก
ฉันเห็นนะแพรว่าเธอเปลี่ยนร้านกาแฟเปลี่ยนเส้นทางเดินแล้วก็เลิกเช็คโทรศัพท์ตลอดเวลาเหมือนที่เคยทำฉันเป็นผู้หญิงคนที่มาหาวันก่อนใช่ไหมมินเงยหน้ามองเพื่อนฉันเห็นเธอมองตามหลังเขาตอนที่เขามาส่งไฟล์งานวันก่อนแพรยิ้มแบบที่ไม่เคยมองใครมาก่อนมินถอนหายใจมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วแบบไหนฉันแค่มินกำลังจะพูดต่อแต่โทรศัพท์ดังขึ้นเป็นข้อความจากแม่ลูกแม่เจอลูกชายเพื่อนคนหนึ่งหล่อเรียนนอกน่าจะถูกใจหนูมินวางโทรศัพท์ลงช้าๆมินแพรเอื้อมมือมาแต่ไหล่เพื่อนบางทีสิ่งที่เรากลัวที่สุดอาจเป็นสิ่งที่เราต้องการที่สุดก็ได้นะแต่ถ้ามันไม่เวิร์กถ้าทุกอย่างพังถ้าฉันทำให้ทุกคนผิดหวังแล้วถ้าไม่ลองเธอจะไม่ผิดหวังในตัวเองเหรอมินนิ่งไปเธอนึกถึงรอยยิ้มของโยในคืนฝนตกเสียงหัวเราะที่เคยได้ยินในร้านกาแฟและความรู้สึกอบอุ่นที่ไม่เคยมีกับใครมาก่อนมินเราคุยกันได้ไหมโยมินมองข้อความค้างไว้ในหัวมีเสียงมากมายดังขึ้นพร้อมกันเสียงพ่อที่บอกว่าให้ทำในสิ่งที่มีความสุขเสียงแม่ที่หวังให้เธอแต่งงานกับผู้ชายดีๆเสียงเพื่อนๆที่คอยถามหาแฟนหนุ่มและเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นแรงทุกครั้งที่เห็นชื่อโยฉันมินพูดเบาๆฉันกลัวอะไรมากกว่ากันแพรถามกลัวที่จะลองหรือกลัวที่จะเสียโอกาสนี้ไปมินมองออกไปนอกหน้าต่างออฟฟิศท้องฟ้าวันนี้แจ่มใสแต่พยากรณ์อากาศบอกว่าอีกไม่กี่วันฝนจะตกหนักเหมือนหัวใจที่กำลังสับสนของเธอคุณมินคะมีคนมาขอพบค่ะเสียงเลขาดังขึ้นตอนบ่าย3:03กว่ามินเงยหน้าขึ้นจากจอคอมพิวเตอร์ที่เธอจดจ่ออยู่มาหลายชั่วโมงใครเหรอคะคุณโยคะบอกว่ามาส่งต้นฉบับมินชะงักมือที่กำลังจับเมาส์สั่นเล็กน้อยบอกว่าฉันติดประชุมแพรที่นั่งโต๊ะข้างๆถอนหายใจเฮือกพี่แอนค่ะให้คุณโยเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูพาไปมินหันขวับไปมองเพื่อนแต่แพรทำหน้าดูใส่เข้ามาทางนี้เลยค่ะแพรลุกขึ้นเดินมินได้ยินเสียงรองเท้าส้นสูงดังแต่ละก้าวเธอจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์แน่นิ่งพยายามแกล้งทำเป็นยุ่งมินเสียงของโยดังขึ้นขอโทษนะพอดีฉันกำลังยุ่งมินพูดโดยไม่หันไปมองงั้นเดี๋ยวฉันไปนั่งรอที่ล็อบบี้ไม่ต้องมินรีบพูดคือไม่ต้องรอหรอกไว้วันหลังก็ได้แต่พรุ่งนี้ต้องส่งต้นฉบับแล้วโยว่าแล้วเธอก็ยังไม่ตอบความเห็นกลับมาเลยเดี๋ยวฉันไปซื้อกาแฟก่อนนะแพรแทรกขึ้นพี่แอนไปด้วยกันไหมคะเลขาพยักหน้าทั้งคู่เดินออกไปทิ้งให้มินกับโยอยู่ในบรรยากาศที่เงียบจนได้ยินเสียงพัดลมจากเครื่องปรับอากาศจะไม่มองฉันเลยเหรอโยถามมินกำลังจะตอบแต่จู่ๆหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็ดับวูบไปเธอหันไปเห็นโยกำลังถือปลั๊กไฟที่เพิ่งถอดออกนี่เธออย่างน้อยก็ยอมมองฉันแล้วโยวางปลั๊กไฟลงทำไมอะไรทำไมถึงหายไปทำไมถึงหนีทำไมถึงแกล้งทำเป็นไม่เห็นข้อความฉันไม่ได้เลิกโกหกสักทีโยพูดเสียงเข้มแต่มินเห็นว่าริมฝีปากของเธอสั่นเล็กน้อยฉันทำอะไรผิดคืนนั้นฉันพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดมินตอบเบาๆงั้นทำไมเพราะฉันกลัวมินลุกพรวดขึ้นยืนเสียงดังจนคนโต๊ะอื่นหันมามองฉันกลัวความรู้สึกนี้กลัวว่าถ้าเป็นจริง
แล้วมันไม่ดี ฉันจะทำยังไง แม่จะว่ายังไง เพื่อนจะมองยังไง แล้วถ้าเธอเบื่อฉันถ้าเธอเจอคนที่ดีกว่าโยก้าวเข้ามาใกล้มือข้างหนึ่งยกขึ้นมาแตะที่แก้มของมินเช็ดน้ำตาที่มินไม่รู้ตัวว่าไหลออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันก็กลัวเหมือนกันโยกกระซิบกลัวว่าเธอจะไม่รู้สึกแบบเดียวกับฉันกลัวว่าความรู้สึกนี้จะทำให้เธอลำบากใจ กลัวว่าจะทำให้เธอเสียใจ แต่สิ่งที่ฉันกลัวที่สุดคือการที่เธอหายไปแบบนี้ มินสบตากับโยเห็นความเจ็บปวดและความห่วงใยในนั้น ฉันไม่ได้บังคับให้เธอต้องรู้สึกอะไรโยพูดต่อแต่อย่างน้อยอย่าหนีไปอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวได้ไหมมินพยักหน้าเบาๆแล้วก็โยชะงักไปก่อนจะยิ้มบางๆต้นฉบับนี้ก็ช่วยแก้ให้หน่อยฉันอยากได้ความเห็นจากคนที่ฉันเชื่อใจที่สุดมินหัวเราะทั้งน้ำตานี่ใช้งานฉันอยู่เหรอจะได้มีข้ออ้างเจอกันไงโยตอบก่อนจะขมวดคิ้วแต่คราวหน้าถ้าจะหนีอย่างน้อยก็บอกฉันก่อนฉันเป็นห่วงไม่หนีแล้วมินตอบเบาๆสัญญาเสียงประตูออฟฟิศเปิดออกแพรกับเลขาเดินกลับมาพร้อมกาแฟโอ้โหแพรอุทานจะกอดกันตรงนี้เลยเหรอมินกับโยรีบพละออกจากกันหน้าแดงก่ำไปคุยเรื่องต้นฉบับที่ห้องประชุมดีกว่ามินรีบเก็บของโยพยักหน้าแต่ก่อนอื่นอะไรช่วยเสียบปลั๊กคอมให้หน่อยเดี๋ยวงานหายมินหัวเราะเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันที่เธอรู้สึกว่าหัวใจเบาสบายเคยมาที่นี่บ่อยตอนเด็กๆมินพูดขึ้นขณะที่เดินเล่นกับโยในสวนลุมพินีท้องฟ้ายามเย็นเป็นสีส้มอมม่วงมีผู้คนออกมาวิ่งออกกำลังกายกันพอประปรายพ่อชอบพาฉันมาให้อาหารเป็ดมินชี้ไปที่สนามแม่จะบ่นทุกทีว่าเป็ดในสวนสาธารณะมันสกปรกแต่พ่อบอกว่าความสุขเล็กๆน้อยๆมันสำคัญโยฟังเงียบๆขณะที่ทั้งคู่เดินมาถึงม้านั่งริมสระพ่อเข้าใจฉันเสมอมินพูดต่อแม้แต่ตอนที่ฉันบอกว่าไม่อยากเรียนแพทย์เหมือนที่แม่หวังพ่อก็สนับสนุนให้ฉันเรียนด้านครีเอทีฟตามที่ชอบแล้วแม่ล่ะโกรธมากมินหัวเราะเบาๆแต่สุดท้ายก็ยอมแม่รักฉันนะแค่แม่มีภาพฝันของลูกสาวในแบบที่แม่อยากให้เป็นเข้าใจโยพยักหน้าแม่ฉันก็เหมือนกันลมเย็นพัดผ่านโยดึงแจ็คเก็ตให้กระชับขึ้นตอนม.ปลายฉันเคยชอบเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งโยเริ่มเล่ารู้ตัวว่าชอบจริงๆตอนที่เห็นเขามีแฟนผู้ชายมินหันไปมองเห็นแววตาของโยเหม่อลอยฉันเก็บมันไว้คนเดียวจนวันหนึ่งเผลอเมาแล้วสารภาพกับแม่โยกลั้นหัวเราะนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันได้กินเหล้ากับแม่โกรธมากเหรอแม่ร้องให้โยตอบเบาๆบอกว่าฉันกำลังสับสนว่ามันแค่ช่วงหนึ่งของวัยรุ่นแล้วก็พาฉันไปหาจิตแพทย์โยไม่เป็นไรโยยิ้มจิตแพทย์คนนั้นดีมากเขาช่วยให้ฉันเข้าใจตัวเองและช่วยให้ฉันยอมรับว่านี่คือตัวฉันไม่ใช่ความผิดปกติอะไรแล้วแม่ยังไม่เข้าใจโยถอนหายใจแต่อย่างน้อยท่านก็เลิกพยายามจะเปลี่ยนฉันแล้วแค่เลือกที่จะไม่พูดถึงมันมากกว่ามินเอื้อมมือไปจับมือโยเบาๆมินโยบีบมือตอบฉันไม่ได้คาดหวังให้เธอต้องเป็นแบบฉันหรือต้องพร้อมที่จะเปิดเผยตัวตนแค่อยากให้เธอรู้ว่าความรู้สึกแบบนี้มันไม่ผิดฉันรู้มินตอบเบาๆแต่ฉันก็ยังกลัวว่าถ้าวันหนึ่งแม่รู้เราค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันไหมโยถามฉันจะไม่เร่งจะไม่กดดัน
แค่อยากให้เธอรู้ว่าฉันจะอยู่ตรงนี้ มินพยักหน้าน้ำตาคลอ นี่โยล้วงกระเป๋าหยิบขนมปังถุงเล็กออกมาให้อาหารเป็ดกันไหม มินหัวเราะนี่พกมาเลยเหรอ เห็นบอกว่าชอบไงโยยิ้มอยากให้เธอมีความสุขเล็กๆน้อยๆเหมือนที่พ่อเคยให้ มินรับขนมปังมามองโยที่กำลังโยนขนมปังให้ฝูงเป็ดที่ว่ายน้ำเข้ามาใกล้ โยหืมขอบคุณนะที่เข้าใจ โยไม่ได้ตอบแค่ยิ้มและวางศีรษะพิงไหล่มินเบาๆท้องฟ้าเริ่มมืดลงแต่แสงไฟในสวนเริ่มสว่างขึ้นเหมือนความหวังเล็กๆที่ค่อยๆก่อตัวในใจของทั้งคู่แน่ใจนะว่าจะให้ฉันไปด้วยโยถามขณะที่นั่งแท็กซี่มาด้วยกันมินพยักหน้าพยายามซ่อนความประหม่านายบอกว่าให้พาพาร์ทเนอร์มาได้แต่เขาคงหมายถึงฉันไม่สนมินพูดเสียงเข้มแม้มือที่กำกระเป๋าจะสั่นนิดๆงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จของโปรเจกต์ใหญ่จัดขึ้นที่ร้านอาหารหรูย่านทองหล่อมินสวมชุดเดรสสีดำเรียบๆขณะที่โยมาในชุดสูทกางเกงสีครีมดูภูมิฐานและมั่นใจมินแพรโบกมือเรียกจากโต๊ะด้านในมานั่งนี่มินพาโยเดินไปที่โต๊ะสายตาหลายคู่จับจ้องมาที่ทั้งคู่นี่โยค่ะมินแนะนำเป็นแฟนกันเหรอเสียงของตั้มครีเอทีฟรุ่นพี่ดังแทรกขึ้นน้ำเสียงกึ่งล้อเลียนมินชะงักแต่โยยิ้มกว้างเป็นบรรณาธิการที่ทำงานด้วยกันค่ะกำลังจะมีโปรเจกต์ร่วมกับบริษัทเลยได้รับเชิญมาด้วยตั้มพยักหน้าแต่สายตายังมองอย่างจับผิดจริงด้วยแพรรีบพูดต่อพี่ตั้มยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเราจะได้ทำงานกับนิตยสารดิจิทัลของพี่โยนิตยสารอะไรเหรอเพื่อนร่วมโต๊ะอีกคนถามไม่เคยได้ยินชื่อเพิ่งเปิดได้ปีกว่าค่ะโยตอบพลางหยิบนามบัตรยื่นให้แต่ตอนนี้มียอดผู้ติดตามเกือบล้านแล้วเน้นคอนเทนต์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์และการพัฒนาตัวเองล้านเลยเหรอตั้มเลิกคิ้วแปลกนะทำไมผมไม่เคยเห็นบางทีอาจเพราะกลุ่มเป้าหมายต่างกันค่ะโยยังคงยิ้มเรามุ่งไปที่คนรุ่นใหม่ที่กล้าคิดต่างกล้าท้าทายกรอบเดิมแต่ถ้าพี่สนใจเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ดูนะคะบางทีอาจได้ไอเดียดีๆตั้มอึ้งไปไม่รู้จะตอบอย่างไรพี่โยเขียนคอลัมน์เองด้วยนะมินเสริมขึ้นเสียงสั่นเล็กน้อยเรื่องการกล้าเป็นตัวเองจริงเหรอคะหัวหน้าฝ่ายของมินที่นั่งอีกโต๊ะเดินมาสมทบดูน่าสนใจทางเราพอดีกำลังมองหาพาร์ทเนอร์ที่จะช่วยทำแคมเปญเกี่ยวกับ Diversity Inclusion ยินดีค่ะโยยิ้มพอดีเรากำลังวางแผนซีรีส์พิเศษเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่พอดีบทสนทนาดำเนินต่อไปโยตอบคำถามและแลกเปลี่ยนไอเดียกับทุกคนอย่างมืออาชีพมินนั่งฟังเงียบรู้สึกทั้งประทับใจและละอายใจที่ตัวเองยังไม่กล้าพอเป็นไงโยกระซิบถามตอนที่คนอื่นวกไปคุยเรื่องอื่นโอเคไหมมินพยักหน้าขอโทษนะที่ยังไม่ต้องขอโทษโยจับมือมินใต้โต๊ะแค่นี้ก็เก่งมากแล้วฉันแค่มินกลั้นน้ำตาอยากให้ทุกคนรู้ว่าฉันภูมิใจที่ได้อยู่กับเธอเดี๋ยวก็ถึงเวลานั้นเองโยบีบมือเบาๆแต่ตอนนี้แค่รู้ว่าเธอเลือกที่จะพาฉันมาที่นี่ฉันก็มีความสุขมากแล้วมินยิ้มทั้งน้ำตาก่อนจะรีบเช็ดตาเมื่อเห็นแพรเดินกลับมาเฮ้แพรทักพร้อมกับวางเครื่องดื่มให้ทั้งคู่ไม่ต้องกลัวนะมีเราอยู่ข้างๆมินมองไปรอบโต๊ะเห็นรอยยิ้มจากเพื่อนร่วมงานบางคนแววตาสงสัยจากบางคนและสายตาไม่เป็นมิตรจากอีกหลายคนแต่เมื่อรู้สึกถึงมือของโยที่ยังกุมแน่นเธอก็รู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างน้อยก็มีคนที่พร้อมจะเดินไปด้วยกัน
ที่นี่สวยจังโยทักขณะที่รถแท็กซี่แล่นผ่านทินเรียงรายไปด้วยต้นทองกวาวดอกสีส้มสะท้อนแดดยามเช้าของเชียงใหม่นี่ยังไม่ใช่ฤดูที่สวยที่สุดเลยมินตอบพยายามกลบเกลื่อนความประหม่าต้องมาช่วงดอกนางพญาเสือโคร่งบานงั้นคราวหน้าถ้ายังมีคราวหน้านะมินพึมพำโยจับมือมินไว้ไม่พูดอะไรรถแท็กซี่เลี้ยวเข้าซอยเล็กๆก่อนจะจอดหน้าบ้านไม้2 ชั้นที่มีต้นลีลาวดีใหญ่อยู่หน้าบ้านมินเห็นผ้าม่านในบ้านขยับเล็กน้อยมาแล้วเหรอลูกเสียงพ่อดังมาจากระเบียงเข้าบ้านก่อนเสียอากาศร้อนมินกับโยเดินเข้าบ้านกลิ่นอาหารโชยมาจากในครัวแม่มินเรียกเบาๆแม่ยืนอยู่ที่เคาน์เตอร์ครัวมือกำลังหั่นผักอ้าวมาแล้วเหรอสวัสดีค่ะคุณป้าโยกมือไหว้แม่พยักหน้ารับแต่ไม่พูดอะไรมานั่งตรงนี้ก่อนพ่อผายมือเชิญให้นั่งที่โซฟาเดี๋ยวพ่อชงชามะลิให้ขอบคุณค่ะโยตอบบรรยากาศเงียบงันอยู่พักใหญ่มีเพียงเสียงหั่นผักดังมาจากครัวเป็นจังหวะโยทำงานอะไรเหรอลูกพ่อถามพลางยกชามะลิมาวางหนูเป็นบรรณาธิการนิตยสารค่ะอ๋อเป็นคนทำงานกับมินนี่เองแม่พูดขึ้นมาจากในครัวน้ำเสียงผ่อนคลายลงเล็กน้อยมินกำมือแน่นคือแม่ขยโยไม่ได้เป็นแค่มินบอกว่าคุณป้าทำอาหารเก่งมากเลยขยโยแทรกขึ้นวันนี้มีอะไรพิเศษไหมคะแกงฮังเลกับน้ำพริกอ่องแม่ตอบมินชอบหนูช่วยไหมคะโยถามแม่ชะงักไปนิดถ้าอยากช่วยก็มาได้โยลุกเดินเข้าไปในครัวมินจะตามไปแต่พ่อเรียกไว้มานี่ก่อนลูกมินนั่งลงข้างพ่อรู้นะพ่อพูดเบาๆว่าวันนี้ไม่ได้พาเพื่อนร่วมงานมาบ้านมินน้ำตาคลอพ่อโกรธไหมพ่อแค่เป็นห่วงพ่อลูบหัวลูกสาวเบาๆโลกมันไม่ได้ใจดีกับคนที่แตกต่างเสมอไปแม่คงเกลียดหนูแม่ไม่มีทางเกลียดลูกพ่อสายหน้าแค่อาจต้องให้เวลาท่านเสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากครัวมินเห็นโยกำลังช่วยแม่ล้างผักพลางเล่าเรื่องตลกอะไรบางอย่างเธอดูเป็นคนดีนะพ่อพูดโยเป็นคนเก่งมากเลยค่ะมินตอบน้ำเสียงอ่อนโยนเธอสอนให้หนูกล้าเป็นตัวเองแล้วตัวเองที่ว่ามีความสุขไหมมินพยักหน้าน้ำตาไหลงั้นก็พอพ่อกอดลูกสาวเรื่องแม่เดี๋ยวพ่อช่วยคุยมินเสียงแม่ดังมาจากครัวมาช่วยยกของหน่อยมินรีบเช็ดน้ำตาเดินเข้าไปในครัวเห็นแม่กำลังตักแกงใส่ถ้วยอร่อยมากเลยค่ะคุณป้าโยชมมินเล่าถูกจริงๆแม่เหลือบมองโยก่อนจะถอนหายใจเบาๆหนูกินเผ็ดได้ไหมน้ำพริกอ่องสูตรนี้ค่อนข้างเผ็ดได้ค่ะโยยิ้มชอบกินเผ็ดเหมือนมินเลยแม่นิ่งไปก่อนจะพูดเสียงเบาดูแลมันด้วยนะมันชอบทำอะไรไม่ค่อยดูตัวเองมินได้ยินชัดเจนแต่แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินเธอมองผ่านหน้าต่างครัวออกไปเห็นดอกลีลาวดีร่วงลงพื้นเป็นดอกบางทีการยอมรับอาจเป็นเหมือนดอกไม้ต้องค่อยๆพลีบานค่อยๆร่วงหล่นและรอวันที่จะผลิออกใหม่อีกครั้งเป็นไงบ้างที่นั่นตอนนี้กี่โมงแล้วมินถามผ่านหน้าจอแล็ปท็อปภาพของโยกกระตุกเล็กน้อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่สิงคโปร์ดูจะไม่ค่อยเสถียรในวันฝนตก4 ทุ่มขยโยตอบท่าทางเหนื่อยเพิ่งกลับจากประชุมวันนี้มีปัญหานิดหน่อยทีมที่นี่เขาไม่ค่อยเข้าใจคอนเทนต์แบบไทยๆเท่าไหร่มินพยักหน้าสังเกตเห็นถุงใต้ตาของโยที่เริ่มคล้ำขึ้น
2 เดือนผ่านไปตั้งแต่โยได้รับโอกาสขยายนิตยสารไปที่สิงคโปร์ตอนแรกบอกว่าจะไปแค่3 เดือนแต่งานดันยืดเยื้อจนต้องอยู่ต่ออีก3 เดือนแล้วเธอล่ะโยถามวันนี้ไปทานข้าวกับแพรไหมอ๋อไม่มินสายหน้ามีงานเข้าเยอะเลยสั่งเดลิเวอรี่โยขมวดคิ้วนี่กี่วันแล้วที่กินคนเดียวมินเงียบนึกถึงกองกล่องอาหารในถังขยะมินไม่เป็นไรหน้ามินรีบตอบแค่ช่วงนี้งานเยอะไม่จริงโยสายหน้าเธอกำลังกลับไปเป็นแบบเดิมกลับไปหลบอยู่ในกล่องก็มินกำมือแน่นมันง่ายกว่าดีกว่าต้องออกไปเจอคนอื่นแล้วต้องตอบคำถามว่าทำไมเธอถึงไม่อยู่แต่นั่นไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาแล้วอะไรคือวิธีแก้ปัญหาล่ะน้ำเสียงมินสั่นการที่ต้องเห็นเธอผ่านจอทุกวันการที่ต้องคอยนับเวลาว่าอีกกี่ชั่วโมงกว่าจะได้คุยกันหรือการที่ต้องแกล้งทำเป็นไม่เห็นรูปที่เธอถูกแท็กกับผู้ชายคนนั้นในปาร์ตี้ผู้ชายคนไหนโยขมวดคิ้วเขาเป็นแค่ฉันรู้มินพูดเสียงเบาแต่มันก็อดคิดไม่ได้ว่าเขาได้อยู่ตรงนั้นได้เจอเธอได้คุยกับเธอในขณะที่ฉันมินบางทีฉันก็คิดนะมินพูดต่อน้ำตาเริ่มไหลว่าถ้าเธอเจอใครสักคนที่ดีกว่าคนที่กล้าจับมือเธอในที่สาธารณะคนที่ครอบครัวยอมรับได้ง่ายกว่าคนที่พอได้แล้วโยตัดบทเธอกำลังสร้างเรื่องขึ้นมาเองทั้งหมดแต่มันเป็นไปได้นี่ใช่โยถอนหายใจมันเป็นไปได้แต่เธอรู้ไหมว่าอะไรเป็นไปได้มากกว่ามินเงียบการที่ฉันนอนไม่หลับทุกคืนเพราะคิดถึงเธอโยพูดเสียงสั่นการที่ฉันพยายามทำงานให้เสร็จเร็วๆเพื่อจะได้กลับมาหาเธอการที่ฉันปฏิเสธทุกคำชวนไปเที่ยวเพราะอยากเก็บทุกเรื่องราวไว้เล่าให้เธอฟังมินเห็นน้ำตาคลอที่ตาของโยแต่ถ้าเธอไม่เชื่อโยหยิบมือถือขึ้นมาฉันจะจองตั๋วเครื่องบินกลับเดี๋ยวนี้อย่ามินรีบร้องเธอทำงานมาตั้งไกลอย่าทิ้งมันเพราะฉันงั้นก็อย่าทิ้งตัวเองเพราะฉันเหมือนกันมินชะงักสัญญากับฉันนะโยพูดต่อว่าพรุ่งนี้จะไปกินข้าวกับแพรจะไม่ขังตัวเองในห้องจะไม่ปล่อยให้ความกลัวมาทำลายทุกอย่างที่เราสร้างมาฉันรู้ไหมทุกครั้งที่ประชุมเสร็จฉันจะรีบกลับห้องโยเล่าเพื่อจะได้เปิดโน้ตบุ๊กทิ้งไว้แม้จะทำอย่างอื่นอยู่แค่เห็นหน้าต่างแชทที่เปิดอยู่ก็รู้สึกเหมือนมีเธออยู่ใกล้ๆมินยิ้มทั้งน้ำตาฉันก็ทำแบบนั้นเหมือนกันเห็นไหมโยหัวเราะเบาๆเราคิดเหมือนกันแค่บางทีก็ลืมบอกกันคิดถึงมินพึมพำคิดถึงเหมือนกันโยตอบแล้วก็เปิดลิ้นชักโต๊ะทำงานสิหาเปิดเถอะมินเปิดลิ้นชักตามที่บอกพบกล่องเล็กๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเห็นเพื่อนที่ออฟฟิศบอกว่าเธอชอบกินโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่โยพูดเบาๆเลยฝากเขาเอาไปให้คิดว่าถ้าได้กินอะไรที่ชอบอาจจะหายเหงาบ้างมินเปิดกล่องพบช็อกโกแลตรูปโยเกิร์ตวางอยู่ข้างในพร้อมโน้ตเล็กๆอีก122 วัน8 ชั่วโมงโยนับถอยหลังอยู่ทุกวันเลยนะโยว่ามินกัดริมฝีปากพยายามกลั้นน้ำตาฝนหยุดแล้วโยมองออกไปนอกหน้าต่างพรุ่งนี้คงอากาศดีมินพยักหน้าพรุ่งนี้ฉันจะไปกินข้าวกับแพรเก่งมากโยยิ้มแล้วก็อีก121 วันนะจะรอมินตอบรู้สึกว่าหัวใจเบาลงจะรอให้เธอกลับมาอ่านความเห็นในบล็อกล่าสุดของเธอแล้ว
โยพูดผ่านวิดีโอคอลขณะที่กำลังจัดเอกสารบนโต๊ะทำงานในออฟฟิศที่สิงคโปร์เป็นไงบ้างมินถามอย่างกังวลเธอเพิ่งเริ่มเขียนบล็อกเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตได้2 เดือนหลังจากที่เก็บความฝันนี้ไว้นานดีมากโยยิ้มโดยเฉพาะตอนที่เธอเขียนถึงความกลัวที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแล้วก็วิธีที่เธอค่อยๆก้าวข้ามมันสะท้อนความรู้สึกของคนอ่านได้ดีมากคิดว่างั้นเหรออ่านคอมเมนต์สิโยพูดมีคนแชร์ประสบการณ์ของตัวเองเยอะมากเลยมินเปิดดูคอมเมนต์ใต้บล็อกเห็นข้อความมากมายที่บอกว่าพวกเขาเข้าใจและรู้สึกเหมือนกันฉันว่าโยพูดต่อเธอน่าจะลองเขียนซีรีส์พิเศษให้นิตยสารฉันด้วยนะจริงเหรอมินเลิกคิ้วแต่นิตยสารเธอดังขนาดนั้นแล้วไงโยถามเนื้อหาที่เธอเขียนมันดีมันจริงใจแล้วก็สื่อสารกับคนอ่านได้แต่ฉันไม่เคยเขียนงานใหญ่ขนาดนั้นทุกอย่างต้องมีครั้งแรกโยยิ้มเหมือนที่เธอเคยเขียนในบล็อกไงบางทีสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจเป็นโอกาสที่ดีที่สุดมินหัวเราะเอาความคิดฉันมาใช้กับฉันเองเหรอก็ได้ผลนี่แล้วเธอล่ะมินเปลี่ยนเรื่องได้ข่าวว่าจะได้เป็นเชฟเอดิเตอร์เหรอโยพยักหน้าเขาเสนอให้ดูแลการขยายตลาดทั้งภูมิภาคเก่งมากมินยิ้มแต่งั้นเธอต้องอยู่ที่นั่นอีกนานไหมจริงๆโยชะงักเขาให้เลือกว่าจะประจำที่ไหนก็ได้แล้วฉันเลือกกรุงเทพมินชะงักทำไมทั้งที่โอกาสที่นั่นดีกว่าเพราะบ้านอยู่ที่นั่นไงโยตอบเรียบบ้านที่มีคนที่เราเป็นตัวเองได้ที่เรารู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยโยหยุดคิดครู่หนึ่งแต่ก็ต้องเดินทางบ่อยหน่อยนะไม่เป็นไรมินตอบยังไงฉันก็มีงานเขียนให้ทำแล้วก็เธอชะงักไปแล้วก็แพรชวนไปช่วยสอนการเขียนที่สถาบันแห่งหนึ่งด้วยมินพูดเบาๆเขาเห็นบล็อกฉันแล้วสนใจเยี่ยมเลยโยร้องเมื่อก่อนเธอไม่กล้าแม้แต่จะพูดต่อหน้าคน3 คนก็คงได้แรงบันดาลใจจากใครบางคนมั้งมินยิ้มคนที่สอนให้ฉันกล้าที่จะเป็นตัวเองไม่หรอกโยสายหน้าเธอมีความกล้านั้นอยู่แล้วแค่ต้องการคนช่วยเปิดประตูให้เธอก้าวออกมาเท่านั้นเองมินมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นพระอาทิตย์กำลังตกดินที่สิงคโปร์คงมืดแล้วโยขอบคุณนะที่ไม่ทิ้งฉันไว้ข้างหลังเราไม่ได้ทิ้งกันไว้ข้างหลังหรอกโยตอบเราแค่เดินคนละเส้นทางแต่กำลังมุ่งไปที่เดียวกันที่ไหนก็ที่เราเป็นตัวของตัวเองได้ไงโยยิ้มแล้วก็มีกันและกันมินรู้สึกอบอุ่นในอกเธอมองตารางนัดหมายสอนเขียนบนโต๊ะแล้วก็แฟ้มบทความที่กำลังเขียนให้นิตยสารบางทีระยะทางอาจไม่ใช่อุปสรรคแต่เป็นพื้นที่ให้เราได้เติบโตก่อนที่จะกลับมาพบกันในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมสนามบินสุวรรณภูมิในคืนฝนพรามินยืนถือป้ายเล็กๆที่วาดรูปการ์ตูนโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ไว้ข้างๆมีข้อความเขียนว่า Welcome home stranger นึกว่าจะไม่มารับซะแล้วเสียงคุ้นเคยดังขึ้นจากด้านหลังมินหันขวับไปเห็นโยในชุดสูทสีเทาผมยาวถูกตัดสั้นลงมาประบ่ามาทางนี้ได้ไงมินถามฉันคอยดูทางออกผู้โดยสารขาเข้าตั้งนานก็รู้ว่าเธอต้องมารออยู่แล้วโยยิ้มเลยแอบเดินอ้อมมาทางนู้นจะได้เซอร์ไพรส์
แย่จังมินทำหน้ามุ้ยแผนที่จะวิ่งเข้าไปกอดแบบในซีรีส์เกาหลีเลยพังเราไม่ใช่ซีรีส์นี่โยหัวเราะเราเป็นเรามินมองโยสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างไม่ใช่แค่ทรงผมที่ดูเท่ขึ้นแต่เป็นแววตาที่มั่นใจท่าทางที่สง่างามและรอยยิ้มที่อบอุ่นเหมือนเดิมแต่มีอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งขึ้นเป็นอะไรไปนั่งรถไฟมาคนเดียวไม่เป็นหรือไงโยถามเมื่อเห็นมินจ้องตัวเองไม่วางตาอ๋อเปล่ามินสะดุ้งแค่คิดว่าเธอดูต่างไปต่างยังไงดูเท่ขึ้นแต่ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมโยเลิกคิ้วโหกล้าพูดแบบนี้ได้แล้วเหรอก็มินยักไหล่คงได้แรงบันดาลใจจากนักเขียนคนหนึ่งเขาบอกว่าบางทีเราต้องกล้าพูดในสิ่งที่คิดนักเขียนคนไหนเก่งจังคนที่เพิ่งมีคอลัมน์ในนิตยสารดังไงมินยิ้มได้ข่าวว่าคนอ่านชอบกันใหญ่งั้นเหรอหยกแล้งทำเป็นไม่รู้แต่ฉันว่าบรรณาธิการเขาเก่งกว่าที่มองเห็นศักยภาพของนักเขียนคนนี้อวดตัวเองชัดๆจริงนี่โยหัวเราะเอาไปกันเถอะหิวแล้วจะกลับคอนโดเลยไหมเดี๋ยวก่อนโยสายหน้าวันนี้ฉันอยากพาไปที่หนึ่งที่ไหนร้านกาแฟร้านแรกที่เราเจอกันมินชะงักป่านนี้เขาปิดแล้วมั้งไม่ปิดหรอกโยยิ้มเพราะวันนี้ฉันซื้อมันแล้วหาเชฟเอดิเตอร์มันได้เงินดีนะโยขยิบตาแล้วฉันก็อยากมีที่เป็นของเราเองที่เราจะได้นั่งทำงานคุยกันหรือแค่อยู่ด้วยกันเฉยๆโดยไม่ต้องกังวลอะไรมินอึ้งไปแต่ถ้าเธอคิดว่ามันเร็วไปโยพูดต่อเราก็แค่ไม่หรอกมินสายหน้าแค่คิดว่าตัวเองโชคดีแค่ไหนที่ได้เจอคนที่พร้อมจะสร้างที่ทางของเราด้วยกันงั้นโยยื่นมือมาไปดูบ้านใหม่ของเรากันไหมมินจับมือโยรู้สึกถึงความอบอุ่นที่คุ้นเคยแต่ก็แปลกใหม่เหมือนการกลับบ้านหลังจากการเดินทางไกลบ้านที่ยังคงเป็นบ้านหลังเดิมแต่เราเองที่เปลี่ยนไปเติบโตขึ้นและพร้อมที่จะสร้างความทรงจำใหม่ๆไปสิมินตอบแต่แวะซื้อกาแฟก่อนได้ไหมอยากรู้ว่ารสชาติมันจะเหมือนวันแรกที่เราเจอกันไหมไม่มีทางเหมือนหรอกโยบีบมือเบาๆเพราะตอนนี้เรารู้จักกันดีกว่าเดิมเยอะทั้งคู่เดินออกจากสนามบินท่ามกลางสายฝนที่ซาลงทิ้งไว้เพียงป้ายต้อนรับที่วาดรูปโยเกิร์ตไว้จุดเริ่มต้นเล็กๆที่นำไปสู่การเดินทางที่ยิ่งใหญ่หนูว่าจะย้ายออกจากคอนโดค่ะมินพูดขึ้นระหว่างมื้อเย็นที่บ้านเธอกับโยตัดสินใจมาบอกครอบครัวเรื่องการย้ายไปอยู่ด้วยกันที่ร้านกาแฟเสียงตะเกียบของแม่กระทบจานดังเล็กน้อยทำไมล่ะลูกพ่อถามเบาๆคอนโดที่อยู่ตอนนี้ไม่ดีหรือไงไม่ใช่อย่างนั้นค่ะมินกำมือแน่นใต้โต๊ะรู้สึกถึงมือของโยที่เอื้อมมาจับไว้แต่หนูอยากมีที่ของตัวเองหรือของสองคนแม่ถามเสียงเรียบไม่มองหน้าใครห้องอาหารตกอยู่ในความเงียบมีเพียงเสียงพัดลมเพดานที่หมุนช้าๆคือมินกำลังจะพูดแต่โยบีบมือเธอเบาๆหนูซื้อร้านกาแฟคโยเป็นฝ่ายพูดเป็นร้านที่หนูกับมินเคยนั่งทำงานด้วยกันบ่อยๆมีห้องพักด้านบนหนูคิดว่าแล้วเงินล่ะแม่ถามตัดบทร้านในทองหล่อจะมีเงินพอเหรอหนูเก็บมาพักหนึ่งแล้วคโยตอบแล้วก็จะให้มินไปอยู่ด้วยงั้นสิแม่วางตะเกียบทั้งที่ยังไม่ได้แต่งงานไม่มีอะไรการันตีแม่มินเรียกเสียงสั่นคุณแม่คโยพูดเสียงนิ่งหนูรู้ว่าไม่มีอะไรการันตีได้100%แ
แต่หนูสัญญาว่าจะดูแลมินให้ดีที่สุดแค่สัญญาแล้วถ้าวันหนึ่งเธอเบื่อถ้าวันหนึ่งเธอเจอคนที่พอแล้วนะเสียงของพ่อดังขึ้นทุกคนหันไปมองเมื่อกี้พ่อเห็นข่าวในมือถือพ่อพูดต่อพลางยื่นโทรศัพท์ให้แม่ดูลองอ่านดูสิแม่รับมือถือไปอ่านสีหน้าค่อยๆเปลี่ยนไปนี่มันใช่พ่อพยักหน้าร้านกาแฟที่โยซื้อเขาจะปรับปรุงเป็นศูนย์ให้คำปรึกษาสำหรับครอบครัวที่มีลูก LGBTQ ด้วยโดยเฉพาะพ่อแม่ที่ยังไม่เข้าใจลูกมินหันไปมองโยอย่างแปลกใจนี่เป็นเรื่องที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนหนูแค่โยพูดเบาๆอยากให้มีที่ทุกคนเข้าใจกันมากขึ้นอยากให้ครอบครัวอื่นๆไม่ต้องผ่านความเจ็บปวดเหมือนที่หนูเคยผ่านมาแม่วางมือถือลงช้าๆแม่เธอรู้เรื่องนี้หรือยังคโยสายหน้าแม่หนูยังไม่พร้อมจะคุยกับหนูแม่นิ่งไปสายตามองจานข้าวตรงหน้าแกงฮังเลวันนี้อร่อยนะคโยพูดขึ้นมาหนูชอบที่รสไม่หวานเกินไปเหมือนที่มินเคยเล่าให้ฟังเลยเธอแม่เงยหน้าขึ้นมาน้ำตาคลอเธอจำได้ด้วยเหรอหนูจำทุกอย่างที่เกี่ยวกับมินได้หมดคโยตอบทั้งเรื่องที่ชอบกินโยเกิร์ตตอนเช้าชอบดูการ์ตูนเก่าๆตอนเย็นแล้วก็เรื่องที่คุณแม่ชอบทำแกงฮังเลให้กินตอนที่เครียดแม่ยกมือขึ้นปาดน้ำตาแม่มินเอื้อมมือไปจับมือแม่หนูรู้ว่ามันไม่ง่ายแต่หนูอยากให้แม่ลองเปิดใจให้โอกาสพวกเราได้ไหมแม่จับมือมินแน่นก่อนจะพยักหน้าเบาๆแต่แม่พูดเสียงสั่นต้องสัญญานะว่าจะกลับมากินข้าวที่บ้านบ่อยๆสัญญาค่ะมินยิ้มทั้งน้ำตาแล้วก็แม่หันไปมองโยถ้าวันไหนแม่เธอพร้อมพาแม่เธอมากินข้าวที่นี่ด้วยนะโยพยักหน้าน้ำตาไหลบางทีพ่อพูดขึ้นการมีที่ให้เราได้เข้าใจกันอาจเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่พ่อแม่จะให้ลูกได้มื้อเย็นดำเนินต่อไปท่ามกลางความเงียบที่อบอุ่นขึ้นมีเพียงเสียงตะเกียบกระทบจานและเสียงพัดลมที่หมุนเบาๆเหมือนสายลมที่ค่อยๆพัดพาความเข้าใจให้งอกงามในใจของทุกคนเอาตรงนี้ดีไหมมินถือกรอบรูปเก่าที่ถ่ายกับโยในร้านกาแฟวันแรกที่เจอกันตอนนี้พวกเธอกำลังจัดห้องด้านบนร้านที่จะเป็นบ้านหลังใหม่ของทั้งคู่โยเงยหน้าจากกล่องหนังสือที่กำลังแกะอยู่แต่อย่าลืมว่าตอนเช้าแดดจะส่องตรงนั้นนะงั้นตรงนี้แทนมินย้ายไปอีกมุมข้างๆชั้นหนังสือที่เธอเพิ่งจัดเหมาะกว่าโยลุกขึ้นมายืนข้างมินแต่รูปนี้ดูเราเขินกันจังก็ตอนนั้นเพิ่งรู้จักกันไงมินหัวเราะนึกออกไหมตอนที่เธอถอดปลั๊กคอมฉันที่ออฟฟิศจำได้สิโยยิ้มตอนนั้นทั้งโกรธทั้งเสียใจที่เธอพยายามจะหนีฉันแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นมินหันไปสบตาโยเพราะในใจก็รู้ว่าไม่อยากหนีโยยกมือขึ้นแตะแก้มมินเบาๆแล้วตอนนี้ยังกลัวไหมกลัวมินตอบตามตรงกลัวว่าจะทำไม่ได้ดีพอกลัวว่าจะทำให้เธอผิดหวังกลัวว่าโยโน้มหน้าเข้ามาใกล้ริมฝีปากแตะที่หน้าผากมินเบาๆเราจะเดินไปด้วยกันโยกกระซิบเหมือนที่ผ่านมาทุกครั้งมินหลับตาซึมซับความอบอุ่นจากสัมผัสนั้นโยขอบคุณนะที่เลือกฉันโยถอยออกมาเล็กน้อยมองหน้ามินไม่ใช่แค่เลือกโยสายหน้าแต่เป็นการตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตด้วยกันที่จะสร้างความทรงจำดีๆด้วยกัน
แม้ว่าบางวันฉันจะหงุดหงิดเพราะงานแม้ว่าบางวันฉันจะเผลอหลงลืมนัดสำคัญแม้ว่าอะไรก็ตามโยจูบที่หน้าผากมินอีกครั้งเพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องความรักแต่เป็นการเลือกที่จะอยู่ข้างกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมินซบหน้าลงบนไหล่โยสูดกลิ่นแชมพูที่คุ้นเคยแล้วก็โยกกระซิบอย่าลืมว่าเราต้องไปรับแม่เธอไปกินข้าวที่ร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยนะมินผละออกตกลงวันนี้จะโรแมนติกหรือจะคุยเรื่องแม่กันแน่ก็ทั้งสองอย่างไงโยหัวเราะนี่คือชีวิตจริงนะไม่ใช่นิยายทั้งคู่หัวเราะพร้อมกันก่อนที่จะกลับไปจัดข้าวของต่อแสงแดดยามบ่ายส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาทำให้ห้องดูอบอุ่นและมีชีวิตชีวาบนชั้นหนังสือรูปถ่ายวันแรกที่พวกเธอเจอกันถูกวางอยู่ข้างๆสมุดบันทึกเล่มใหม่ที่ยังว่างเปล่าพร้อมจะเติมเต็มด้วยเรื่องราวใหม่ๆที่พวกเธอจะสร้างด้วยกันเหนื่อยไหมโยถามขณะยื่นถ้วยชามะลิให้มินที่กำลังนั่งเหม่อมองท้องฟ้ายามเย็นจากระเบียงร้านกาแฟวันนี้พวกเธอเพิ่งจัดงานเสวนาเกี่ยวกับการยอมรับความหลากหลายในครอบครัวมีผู้ปกครองและลูกๆมาร่วมงานเกือบ30 คนนิดหน่อยมินรับชามาถือไว้แต่เป็นความเหนื่อยที่มีความสุขโดยเฉพาะตอนที่แม่เธอลุกขึ้นพูดเนยโยนั่งลงข้างๆมินยิ้มนึกถึงภาพแม่ที่ลุกขึ้นแบ่งปันประสบการณ์กับผู้ปกครองคนอื่นๆเล่าว่าเธอผ่านความกลัวและความไม่เข้าใจมาอย่างไรกว่าจะยอมรับได้ว่าความสุขของลูกสำคัญกว่าความคาดหวังของตัวเองนึกไม่ถึงเลยว่าวันหนึ่งแม่จะมาพูดแบบนี้มินว่าคนเราเปลี่ยนแปลงได้โยจิบชาแม่ฉันก็เหมือนกันมินพยักหน้านึกถึงเมื่อ2 เดือนก่อนที่แม่ของโยโทรมาขอคุยด้วยแม้จะยังไม่ได้ยอมรับทุกอย่างแต่อย่างน้อยก็เป็นจุดเริ่มต้นจำวันแรกที่เราเจอกันได้ไหมโยถามขึ้นวันที่กาแฟหกน่ะเหรอไม่ใช่โยสายหน้าวันที่เธอนั่งคนเดียวที่ร้านนี้ไงตอนที่ฉันยังไม่ได้ทักเธอมินหันไปมองอย่างแปลกใจฉันเห็นเธอมาหลายวันแล้วโยเล่าเห็นว่าชอบนั่งทำงานคนเดียวบางทีก็มองออกไปนอกหน้าต่างเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างเธอดูเหงาแต่ก็มีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจแล้วทำไมไม่เคยบอกก็โยยิ้มกลัวว่าถ้าบอกไปเธอจะคิดว่าฉันแอบสะกดรอยตามก็ใช่นี่ไงมินหยิกแขนโยเบาๆแต่รู้ไหมโยจับมือมินไว้ตอนนี้ฉันดีใจนะที่วันนั้นกล้าทักเธอทั้งที่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงโยพยักหน้าเหมือนที่เธอกล้าเปิดใจให้ฉันทั้งที่กลัวเหมือนที่เรากล้าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยกันมินมองออกไปที่ถนนเห็นผู้คนเดินผ่านไปมาบางคนเดินคนเดียวบางคนจับมือกันโยค่ะเธอยังเหงาไหมโยนิ่งคิดครู่หนึ่งบางทีแต่ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วต่างยังไงเมื่อก่อนมันเป็นความเหงาที่ว่างเปล่าโยตอบแต่ตอนนี้แม้บางครั้งจะรู้สึกเหงาแต่ก็รู้ว่ามีคนที่พร้อมจะฟังมีที่เราเป็นตัวเองได้มีบ้านให้กลับมินวางศีรษะลงบนไหล่โยและมีความสุขไหมมีโยตอบโดยไม่ต้องคิดมีความสุขที่ได้เห็นเธอเติบโตได้เห็นร้านนี้กลายเป็นที่พักใจให้คนอื่นๆได้เห็นครอบครัวของเราค่อยๆเข้าใจกันครอบครัวของเรามินทวนคำใช่โยจูบที่ศีรษะมินเบาๆครอบครัวที่เราเลือกและสร้างขึ้นมาด้วยกันพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าทิ้งไว้เพียงแสงสีส้มอมม่วงที่ทาบทาไปทั่วท้องฟ้าเสียงกริ่งหน้าร้านดังขึ้น
คงเป็นแม่ของเธอโยว่าบอกว่าจะแวะมาเอาขนมที่สั่งไว้เหรอขมินลุกขึ้นไปกันเถอะทั้งคู่เดินลงบันไดมาด้วยกันข้างล่างมีครอบครัวเล็กๆกำลังนั่งคุยกันอยู่ที่มุมหนึ่งของร้านพ่อแม่คู่หนึ่งกำลังกอดลูกสาวที่ร้องให้แต่เป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจมินบีบมือโยเบาๆรู้สึกถึงแหวนคู่ที่สวมไว้สัญลักษณ์เล็กๆของคำสัญญาที่ไม่ต้องการการรับรองจากใครนอกจากหัวใจของทั้งคู่ความรักอาจไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่มันงดงามในความไม่สมบูรณ์ของมันเหมือนรอยร้าวบนถ้วยกาแฟใบโปรดที่ซ่อมแซมด้วยทองคำยิ่งมีตำหนิกลับยิ่งมีเรื่องราวและยิ่งมีค่าในคืนที่เหงาดาวบนฟ้าก็เลือนลางเมืองใหญ่กว้างขวางแต่ใจฉันว่างเปล่าแสงไฟมากมายยิ่งทำให้เดียวดายไม่เคยคิดว่าใจจะพบรักได้เมืองเหงาจนวันที่เธอเดินเข้ามาเหมือนโชคชะตาจงใจพาให้เจอเดียวกาแฟที่หกใส่กันกลายเป็นวันที่โลกเปลี่ยนไปเมื่อความเหงาให้เราพบกันความกลัวทั้งหลายค่อยๆจางหายเมื่อมีเธอข้างกายโลกกว้างแค่ไหนก็อุ่นด้วยหัวใจที่เข้าใจกันแม้ว่าต้องเจอกับวันที่ยากแค่มีเธอมาพูดว่าเข้าใจความเหงาที่เคยมีกลายเป็นความหมายของความรักที่งดงามบางครั้งความกลัวก็ทำให้ต้องหลบหนีแต่เธอยังมีความเข้าใจให้กันผ่านพ้นวันเวลาเรียนรู้ค่าของความรักที่ไม่ต้องปิดบังแค่กล้าที่จะเป็นเราบางครั้งชีวิตเราต้องการความเหงาเพื่อพาเราไปเจอรักที่แท้จริงเป็นในวันนี้ฉันเข้าใจดีว่าความรักที่งดงามเริ่มจากความกล้าที่จะรักความเหงาให้เราพบกันความกลัวทั้งหลายค่อยๆจางหายเมื่อมีเธอข้างกายโลกกว้างแค่ไหนก็อุ่นด้วยหัวใจที่เข้าใจกันแม้ว่าต้องเจอกับวันที่ยากแค่มีเธอมาพูดว่าเข้าใจความเหงาที่เธอเดินเข้ามาเหมือนโชคชะตาจงใจพาให้เจอเพราะว่ากาแฟที่หกใส่กันกลายเป็นวันที่โลกเปลี่ยนไปเมื่อความเหงาให้เราได้พบกันและความรักทำให้เราได้เป็นเราบางครั้งความกลัวก็ทำให้ต้องแบบนี้แต่เธอยังมีความเข้าใจให้กันผ่านพ้นวันเวลาเรียนรู้ค่าของความรักที่ไม่ต้องปิดบังที่กล้าที่จะเป็นเราเพื่อความเหงาให้เราพบกันห้องหัวทั้งหลายค่อยๆจางหายเมื่อมีเธอข้างกายโลกกว้างแค่ไหนก็อุ่นด้วยหัวใจที่เข้าใจกันแม้ว่าต้องเจอกับวันที่ยากแค่มีเธอมาพูดว่าเข้าใจความเหงาที่เคยมีกลายเป็นความหมายของความรักที่งดงามความรักที่งดงามเริ่มจากความกล้าที่จะรัก